เดินไปห้องน้ำปัสสาวะอุจจาระก็กำหนดมีสติทุกประการรับรองท่านจะใจเย็นขึ้นและท่านจะรวยมากขึ้นท่านจะไม่มีความจนอยู่ในจิตใจจะไม่จนนอกจนในจนจิตจนใจต่อไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะไม่เป็นคนใจร้อนข้าพเจ้าจะใจเย็นช้าพอช้าช้าพอช้า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ10 มือคลำยังไม่เท่าจิตยับยั้ง